ค่อยๆเดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆครับสวัสดีครับวันนี้เราจะเดินทางไปพักที่บ้านแม่หญิงสุภาการอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีกันครับทริปนี้เจอฝน
รงนี้เป็นบริเวณห้องพักครับที่พักก็จะมี2 ชั้นชั้นล่างมี3 ห้องชั้นบนน่าจะเป็นห้องใหญ่ห้องเดียวนะครับผมก็จองที่พักไว้เป็นห้องลักษณะตู้คอนเทนเนอร์พาเข้าไปดูห้องพักกันจะเป็นห้องลักษณะนี้ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำรวมนะครับจะแบ่งเป็นห้องผู้ชายห้องผู้หญิงเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำผู้ชายตรงนี้ก็เป็นที่ปัสสาวะบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดกลางเต็นท์อีกจุดหนึ่งนะครับด้านนี้จะเป็นห้องอาบน้ำครับแบ่งเป็นชายหญิงผมจะพาเข้าไปดูครับห้องอาบน้ำผู้ชายโอเคตัวนี้ก็เป็นจุดล้างจานครับสำหรับคนที่มาพักเต็นท์นะครับมีร้านอาหารใครสั่งก่อนกี่ทุ่มนะ5 โมงใครสั่งก่อน5 โมงครับร้านอาหาร